ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดบ่พี่น้องได้ยินบ่ที่บ่เบาที่บ่พากเนี่ยคืออยากให้พี่น้องได้ยินเสียงกบเสียงเขียดน้ำกันพุ่นน่ะบรรยากาศทุ่งนายามมื้อแลงเสียงกบเสียงเขียดห้องอันนี้เสียงจริงเด้อค่ะเนี่ยได้ยินบ่จ้า